ก็ประมาณ ประมาณ 70%ครับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับใช่ไม่ต้องเป็นห่วงเห็นนะครับก็มีลูกค้ามีแฟนๆใช่ไหมที่เขาติดแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไปอ่านแล้วก็มีลูกค้าส่งผลไม้ไปกินเยอะมากรู้สึกว่าน้ำตาลจะขึ้นแทนแล้ว เป็นเบาหวานแล้วใช่ก็ผมก็นั่งกินผลไม้ทั้งวันจนดีขึ้นเลยครับก็ขอบคุณลูกค้าแฟนที่เป็นผมเป็นพรีเซนเตอร์ทุกคนนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับแล้วก็ทุกคนผมก็กินผลไม้ทุกคนเลยครับ